สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในวันนี้เป็นขวดพลาสติก2 ลิตรครับเหลือจากการใช้งานเนี่ยครับขยะรีไซเคิลนะครับผมเนี่ยนำกลับมาใช้กันนะครับขวดพลาสติกนะครับผมเนื้อดีๆอยู่นะครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับผม